ช่องแจ๋วกับจอยวันนี้ก็จะพาทุกคนมาเจอกับแอปชีตอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับการตั้งค่าชนิดของข้อมูลจะดูในชนิดของข้อมูลที่เราใช้กันบ่อยๆในการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับในคลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาดูจากตัวอย่างของแอปพลิเคชันที่ผมได้พัฒนาไว้นะครับตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ผมคัดลอกมาจากเทมเพลตที่ชื่อว่า Order Capture แล้วก็มาทำการสร้างฐานข้อมูลของเราเองแล้วก็ลอง generate มันขึ้นมานะครับซึ่งตัวฐานข้อมูลเนาะพอเราเปิดโปรเจกต์เราขึ้นมามันก็จะมีหน้าตาตรงนี้ที่ชื่อว่า Data อยู่เนาะถ้าใครไม่ชินโหมดนี้ให้กดที่ปุ่มเมนูนี้นะครับ Switch to the Legacy Editor ตัวนี้มันก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งที่หลายๆคนได้เรียนเนาะส่วนผมชินกับโหมดนี้นะครับมันก็จะเป็นตัวขีดๆแบบนี้เหมือนช่องฐานข้อมูลแบบนี้นะครับก็จะมีตารางข้อมูลที่เรา Import มาจากตัว Excel นะครับวิธีการดูฐานข้อมูลของเราเนาะให้เอาเมาส์มากดที่คำว่า Data มันก็จะมีตารางข้อมูลขึ้นมาแบบนี้เราสามารถกดเข้าไปดูชุดข้อมูลหรือว่าฐานข้อมูลที่เรามีอยู่ได้แบบนี้นะครับอย่างตัวนี้ก็จะมี1 2 3 4 5 6ตารางข้อมูลนะครับวิธีการตรวจสอบว่าข้อมูลมันอยู่ที่ไหนให้เรากดมาที่จุด3จุดตัวนี้เนาะมันก็จะมีคำสั่งแรกก็คือ view data source คำสั่งที่2 regenerate schema ก็คือสมมุติเรามีการทำการเพิ่มข้อมูลที่ Google Sheet ของเราที่ฐานข้อมูลเนาะเราก็ต้องมาทำการ regenerate ให้ทั้ง2ข้อมูลมีความเชื่อมโยงกันให้เหมือนกันนะแล้วก็การ rename แล้วก็การลบข้อมูลชุดนี้ออกนะเราจะดูฐานข้อมูลของเราให้กด3จุดตรงข้างหลังตรงนี้แล้วก็ view data source นะครับมันจะเปิดไปยังชุดข้อมูลที่เราทำโครงสร้างไว้นะครับอย่างตัวนี้ผมทำไว้ก็จะมีเป็นโปรแกรมรับออเดอร์เบื้องต้นเนาะมันก็จะมีตารางออเดอร์ตารางออเดอร์ดีเทลก็จะเก็บรายการสั่งซื้อตัวนี้ออเดอร์ดีเทลตารางคัสตอมเมอร์ก็คือตารางลูกค้าตารางโปรดักต์ก็จะเก็บข้อมูลสินค้านะพวกยูนิตก็จะเก็บหน่วยขายอะไรประมาณนี้แล้วก็โลเคชันก็จะเป็นที่อยู่ของลูกค้าเวลาเราใช้งานโปรแกรมจะได้ง่ายๆนะครับก็จะทำเป็น location code ไว้แบบนี้นะครับโอเคเรารู้ว่าข้อมูลมันอยู่ที่ไหนแล้วเราก็ปิดไปนะครับแล้วก็มาดูที่การตั้งค่าชุดข้อมูลของเราเดี๋ยวเนื้อหาหลักวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการตั้งค่า Data Type นะครับว่าชนิดข้อมูลเราควรจะใช้แบบไหนแล้วก็ Data Type ที่มันมีอยู่เยอะแยะมากมายเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราใช้กันจะมีตัวไหนบ้างนะครับเรามาดูตัวฐานข้อมูลเราก่อนเนาะก่อนที่จะไปดู Data Type ว่ามันกำหนดอะไรยังไงหลักการออกแบบฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็มันก็จะมีฟิลคอลัมน์แบบนี้ที่มันจะเชื่อมโยงไปหาอีกคอลัมน์หนึ่งของชุดฐานข้อมูลชีตอื่นเนาะอย่างสมมุติตัวนี้คอลัมน์ออเดอร์เราก็จะเก็บออเดอร์สเตตัสคือสถานะออเดอร์นะครับวันที่ส่งหมายเลขออเดอร์แล้วก็รหัสลูกค้าแล้วก็จำนวนเงินส่วนลดวันที่สั่งซื้ออะไรประมาณนี้นะครับในการออกแบบจริงๆอาจจะเยอะกว่านี้เนาะในตารางออเดอร์แต่ผมเอาคร่าวๆมาประมาณนี้นะครับตารางออเดอร์ก็จะรับค่าออเดอร์ ID เข้ามาเป็นตัวเลขตัวรหัสที่ไม่ซ้ำกันนะครับเป็นรหัสออเดอร์มันก็จะส่งค่าหมายเลขออเดอร์ ID มาให้ที่ตารางออเดอร์ดีเทลก็จะบอกว่าเขาซื้อสินค้าที่เป็นรหัสสินค้าอะไรจำนวนเท่าไหร่
หน่วยการสั่งซื้อเป็นอะไรราคาเท่าไหร่ซึ่งพวกนี้มันจะเก็บไว้ที่อีกตารางหนึ่งที่มันจะส่งค่า Product ID ก็คือรหัสสินค้าไปยังตาราง Product นะครับก็จะส่งมี Product ID มาแบบนี้นะครับซึ่งตัว Product ID ก็จะเป็นตัวบอกว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรแล้วก็มีหน่วยขายยังไงและมีราคาเท่าไหร่นะครับจากนั้นก็จะมีฟิลที่เป็นเอาไว้เพื่ออำนวยความสะดวกอย่างเช่น Unit คือหน่วยขายเราก็จะมีตัวเก็บข้อมูลที่เป็น Unit เป็นชุดฐานข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่เป็น Unit Code อะไรประมาณนี้นะครับนอกจากนี้ตารางตรงลูกค้าก็อาจจะเก็บตัวโลเคชันไว้เพื่ออำนวยความสะดวกในการบันทึกข้อมูลลูกค้าเนาะเราไม่จำเป็นต้องพิมพ์เราก็จะมีพวกโลเคชันที่มันมีความเชื่อมโยงหากันแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวการใช้งานอีกทีนะครับในบทต่อๆไปเนาะการออกแบบฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์แต่ละชุดมันก็จะเชื่อมเข้าหากันด้วยฟิลคอลัมน์ต่างๆที่เป็นตัวเก็บข้อมูลแยกกันอยู่เนาะกลับมาที่ตัวแอปชีทที่เราพัฒนานะครับก็จะมีหน้าตาของเมนู Data แบบนี้ตารางที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ก็จะเป็นตาราง Customer Location Order Detail Product แล้วก็ Unit ซึ่งทุกตารางก็จะมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันเรียกว่าrelation database เนาะก็เป็นข้อมูลเชิงสัมพันธ์นะครับก็จะมีการส่งค่าอะไรต่างๆหากันนะครับจากนั้นเรามาดูที่การตั้งค่าเนาะการตั้งค่า Data Type มันก็จะมีตัวที่ตั้งมาให้ออโต้เลยก็คือ row number ก็คือแถวเนาะถ้าเราไปดูในตัว Google Sheet ก็จะเป็นแถวพวกนี้คือ row number นะครับดูตัว Customer จะเห็นชัดเจนมากกว่าเนาะนี่นะครับ row number คือตัวนี้มันก็จะเป็น number ซึ่งมันก็จะออโต้ไปก็บอกว่า number of this row นะครับ customer ID ผมจะเก็บเป็น text ก็คือเป็นชุดข้อความเฉยๆเนาะแล้วบอกว่ามันเป็นคีย์ของแถวนี้ของชุดข้อมูลนี้คือมันจะเชื่อมโยงไปหาตัวอื่นได้นะครับพวกนี้ก็จะเป็นการช่องในการกำหนดสูตรต่างๆนะแล้วก็เป็นช่องที่จะบอกว่ามันเป็นค่าว่างไม่ได้ก็ติ๊กตรงนี้นะ require editable ก็คือสามารถแก้ไขได้อะไรประมาณนี้ก็ให้โชว์นะครับตัวนี้จะเป็นค่าเริ่มต้นที่ให้โปรแกรมมันตั้งค่าให้เวลาเรากดตรง customer กดบวกขึ้นมาตัวนี้นะครับคำว่า unique ID ก็คือให้มันเจนรหัสขึ้นมาให้เลยเป็นรหัสที่ไม่ซ้ำกันสามารถเซิร์ชด้วย ID แบบนี้ได้แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับนี่คือการตั้งค่า customer ID ซึ่งมันเป็นข้อความเราก็เก็บในเป็นรูปแบบของ text เนาะ customer name มันคือชื่อเราก็เก็บในรูปแบบของชื่อนะครับ telephone ก็คือเบอร์โทรเราก็เก็บในรูปแบบโฟนนะครับอีเมลมันเป็นอีเมล address เราก็เก็บในรูปแบบอีเมลที่อยู่ customer address มันมีคำว่า address มันก็ขึ้น address มาเลยอย่างนี้ province ตัวนี้ที่ผมต้องใส่ location เข้ามาเพราะว่าเราจะให้เป็นตัวเลือกเนาะมันก็จะเป็น enum แล้วก็ไม่มีการกำหนดค่าอย่างอื่นแต่ว่าเราจะมากำหนดค่าที่ตัวข้างหน้าตรงนี้นะครับในแต่ละช่องมันสามารถกำหนดค่าได้เนาะเราก็กดที่รูปคำว่า edit ตรงนี้ขึ้นมาเนาะตัวนี้ถ้าจะพูดน่าจะเป็นบทใหญ่ๆเลยแต่ว่าหลักๆก็คือเราจะไปเรียกจากตาราง location ที่ชื่อว่า province นะครับจากตาราง location ที่ชื่อว่าช่อง province อะไรประมาณนี้ในการเขียนโค้ดคร่าวๆตรงนี้นะครับแล้วก็ district ก็จะไปเลือกมาจากตาราง location district sub district ก็จะไปเลือกจากเนี่ยครับ location sub district ใช้คำว่า data validity ก็คือเวลาเราเพิ่มข้อมูลลูกค้าเนี่ยนะครับเลือกจังหวัดมันก็จะสามารถเลือกเขตเลือกอำเภอได้แล้วก็เลือกแบบนี้
สามารถเลือกพิกัดก็ได้เนาะแต่ว่าต้องไปเปิดให้เครื่องเราสามารถรับพิกัด GPS ด้วยโปรแกรมนี้ได้นะครับแล้วก็สามารถใส่รูปเข้าไปได้คำว่า enum นี่ก็คือมันเป็นตัวเลือกนะครับกดเลือกแบบเมื่อกี้ที่สามารถเลือกได้แบบนี้นะครับนี่คือ enum สมมุติอยุธยานี่คือเป็นตัวเลือกแบบ enum 3 ตัวนี้เป็นตัวเลือกแบบ enum ตัวนี้ให้เป็น text เฉยๆนะครับพอพิกัดเราก็ใส่ latitude longitude นะครับฟิลที่เป็นภาพเราก็ใส่คำว่า image ก็คือเป็นภาพนี่ใส่ชนิดข้อมูลให้มันตรงกันนะครับนอกจากนี้มันก็จะมีพวก visual field ที่เชื่อมโยงไปยังตารางอื่นได้นะครับเป็น relate order อะไรประมาณนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันในอีกบทถัดไปนะครับลองดูการทำสูตรนะครับการใส่สูตรในชุดข้อมูลเพื่อให้ระบบโปรแกรมมันสามารถทำค่าอัตโนมัติขึ้นมาได้เนาะอย่างตารางออเดอร์เนาะชุดข้อมูลของมันตัว row number มันก็จะเป็นกด view data source นะครับตารางออเดอร์ตัว order id row number เนาะ order status ก็จะเป็น enum ก็คือดูประมาณนี้ครับ enum มันสามารถกดเลือกเป็น value ที่ให้เรากดได้นะครับแบบนี้ open in progress in transit complete อะไรประมาณนี้สามารถกำหนดค่าให้เป็นตัวเลือกก็ได้นะครับพออีกฟิลหนึ่งdelivery date ก็คือวันที่ส่งสินค้าเนาะเราก็จะกำหนดให้มันเป็น date คือวันผมก็จะตั้งค่าไว้ว่ารับออเดอร์วันนี้ส่งพรุ่งนี้ก็จะสูตรก็จะเป็น today บวก 1อย่างตัวข้างบนค่าหลักที่มันรับออเดอร์เข้ามามันก็จะเป็น open นะครับเราก็จะไปเขียนโปรแกรมกำกับอีกว่าสถานะ open มันคืออะไรประมาณนี้นะครับก็คือยังรับออเดอร์ยังไม่เสร็จถ้ารับออเดอร์เสร็จเราอาจจะแก้ให้เป็น release นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรหัส order id ก็จะสั่งให้มันรันออโต้เป็น unique id ไปเลยนะครับใส่สูตรให้ค่าเริ่มต้นมันเป็น unique id แบบนี้เนี่ยพอเรากดรับออเดอร์ปึ้งตัว order id ก็จะกำหนดขึ้นมาเลยค่าวันที่ส่ง today บวก 1ก็คือพรุ่งนี้เป็นค่าเริ่มต้นสมมุติเราจะส่งไปวันที่12แล้วก็กดเลือกในตัวนี้ได้เลยนะครับจากนั้น customer id ตัวเนี้ยจะมีความพิเศษก็คือเราสามารถใส่ฟิลที่ชื่อว่า ref ก็คือ reference ไปยังตาราง customer นะเลือกเป็น customer id นะครับมันจะ reference ไปหาตาราง customer เนี่ยพอเรากดเข้ามานี่นะครับเลือกให้เป็น ref ก็คือ reference นั่นแหละก็คือการอ้างอิงไปหาตารางไหนพอเรากดมาข้างหน้าปุ๊บมันก็จะให้เลือก sort table เป็นตัวไหนซึ่งตัวนี้ก็คือตารางลูกค้าเนาะเราก็เลือกไปที่ customer นะครับเมื่อกี้กด customer id มันไม่ขึ้นชื่อเนาะเรามาติ๊กตรงนี้เพิ่มนะครับ customer name ให้มันขึ้นชื่อด้วยโอเคกดไปที่ order แล้วกดบวกวันที่ส่งเป็นวันที่12โอเคตัวนี้ก็จะมี total amount ก็คือยอดรวมใส่สูตร sum order detail นะครับเราจะไปซัมจากตัว detail ข้างในเข้ามาขึ้นเป็น total amount คือยอดรวมของออเดอร์ตัวนี้นะครับจากนั้น
ก็จะมีส่วนลดท้ายบินจะมีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูตัววันตัวรายการของการรับออเดอร์ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นตารางออเดอร์ดีเทลเนาะออเดอร์ดีเทลก็จะเป็นส่วนหนึ่งของออเดอร์ตัวนี้เราก็จะใส่ Product Code Product Barcode เนาะ Product Barcode จริงๆมันคือฐานข้อมูลนะครับในฐานข้อมูล Product ตัวนี้ก็จะมี Barcode ถ้าสมมุติเราใช้แอปจริงๆใช้มือถือก็จะสแกนด้วยเครื่องสแกนนะก็จะได้ตัวเลขรหัสฐานข้อมูลมันมาแบบนี้ใช้เครื่องสแกนยิงปึ้งตรงนี้นะก็จะได้ตัวสินค้าแล้วก็ราคามาเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่แค่จำนวนระบบมันก็จะคูณให้ว่าโลละกี่บาทสั่ง15โลเป็นกี่บาทอะไรประมาณนี้ถ้าไม่มีพวกวันที่ส่งมันก็จะเชื่อมโยงมาจากตารางออเดอร์เนาะจากนั้นเรากดเซฟมูลค่าของตัวเลขมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเราซื้อทุเรียนไปละสมมุติเราเพิ่มในออเดอร์นี้เราอยากซื้ออย่างอื่นเราอยากซื้ออะไรว่าส้มในการใช้แอปตัวนี้มันจะถ้าเราใช้มือถือเนาะมันก็จะเป็นการสแกนบาร์โค้ดนะครับปึ้งมาแบบนี้ก็จะได้ส้ม100 โลเป็นเงิน12,000ส่งวันเดียวกันกดเซฟปึ๊บตัวเลขของออเดอร์นี้ก็จะขึ้นมา14,000แล้วกดเซฟครับสเตตัสสถานะมันก็จะบอกว่า Open ประมาณนี้เราไปดูที่ฐานข้อมูลครับทีนี้ฐานข้อมูลออเดอร์มาอย่างนี่มาแล้วออเดอร์ดีเทลเข้ามาแล้ว2รายการเมื่อกี้ที่เราสั่งซื้อไปเนาะ total price ประมาณนี้นะครับในการเก็บออเดอร์มาดูในตารางออเดอร์สเตตัสก็จะเป็น Open ไว้ก่อนกดเซฟปุ๊บเดี๋ยวพวกสูตรพวกนี้เดี๋ยวเรามาทำเป็นคลิปแยกอีกทีหนึ่งดีกว่าเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างจะข้อมูลมันเยอะนะครับผมก็เอาตัวอย่างมาจากไอ้ตัวที่อ้างอิงเมื่อตอนต้นนั่นแหละครับมันชื่อว่าอะไรวะชื่อว่า order capture ตัวนี้นะครับเราก็เอาสูตรของเขามาแล้วก็มาเขียนมันก็จะได้ครับสำหรับวันนี้ก็มาทบทวนสิ่งที่เราได้ลงมือทำไปก็คือการจัดการเกี่ยวกับข้อมูลเนาะแอปชีตมันก็จะมีแท็บ Data ก็จะมีตัวนี้ที่เราเรียกว่า Data ก็จะมีตัวตารางข้อมูลอยู่ตรงนี้นะครับและในตารางข้อมูลก็จะมีการสามารถดู Data Source ได้โดยเมนูนี้เวลาเรากดปุ๊บมันจะลิงก์ไปหา Data Source ก็คือตัวฐานข้อมูลที่มันเก็บนะครับนอกจากนี้เราก็ได้รู้ถึงการออกแบบชุดข้อมูลตารางเก็บข้อมูลต่างๆใน Google Sheet นะว่ามันจะมีความสัมพันธ์กันยังไงบ้างนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับการออกแบบข้อมูลในเชิงความสัมพันธ์เนาะตารางเก็บข้อมูลแต่ละตารางมันก็จะมีความเชื่อมกันด้วย ID ต่างๆนะครับอย่าง Product ID ก็คือรหัสของสินค้านะครับแล้วก็ Order ID ก็รหัสออเดอร์มันก็จะเชื่อมแต่ละตารางเข้าหากันให้เป็นระบบฐานข้อมูลที่ใหญ่นะครับนอกจากนี้เราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการกำหนดชนิดของข้อมูลหรือว่า Data Type เนาะอย่างตัว Product Name มันสามารถกำหนดเป็น Name ก็ได้กำหนดเป็น Text ก็ได้อะไรประมาณนี้แต่หลักๆแล้วเขาเตรียม Data Type มาให้เยอะมากเราก็ใส่มันตรงกับสิ่งที่เราจะจัดเก็บนะครับความหมายหลักของคลิปนี้ก็คือการใส่ Data Type ให้มันตรงกับสิ่งที่เราจะเก็บแล้วก็เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการ reference ไปยังตารางอื่นนะครับอย่างตัว Unit เราก็สามารถ reference มายังตาราง Unit ได้นะครับการเขียนแอป
เราไม่จำเป็นต้องให้เขากรอกทั้งหมดเราก็สามารถทำให้ผู้ใช้งานมีความสะดวกโดยการทำชุดฐานข้อมูลไว้เป็นฐานข้อมูลลูกค้าเราก็ไม่ต้องคีย์ตลอดลูกค้าเราก็ไม่จำเป็นต้องคีย์ข้อมูลลูกค้าใหม่ทุกครั้งที่เขามาซื้อเราก็ทำเป็นฐานข้อมูลไว้พอลูกค้ามาวันหลังเราก็กดสั่งซื้อพวกสินค้าก็เหมือนกันถ้าเราไม่มีเราต้องมาคีย์เข้าตลอดว่าออเดอร์นี้เขาซื้ออะไรก็ต้องมาคีย์แต่พอเราเก็บไปในแบบฐานข้อมูลมันก็จะเป็นการคีย์ลงครั้งเดียวแล้วก็ดึงรหัสสินค้าตัวนี้ไปขายได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับนอกจากนี้ก็เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวการใส่สูตรต่างๆนะครับการใส่สูตรในช่อง Formula การใส่ Initial Value ก็คือค่าเริ่มต้นที่โปรแกรมมันดำเนินการใส่ให้นะครับอย่างตัว Order Status เราใส่คำว่า Open พอกด Order ขึ้นมาค่าแรกที่ได้ก็คือ Order Status จะเป็น Open ทันทีวันที่ส่งอะไรประมาณนี้ก็จะเป็น today บวก1ก็คือวันที่เราทำรายการอยู่นี้บวกไปอีกวันหนึ่งก็จะเป็นวันพรุ่งนี้อะไรประมาณนี้แล้วก็พวก Order ID อะไรต่างๆเราตั้งค่า Initial Value คือค่าเริ่มต้นให้มันเป็น Unique ID ก็คือเป็นคีย์ที่มันไม่ซ้ำกันนะครับให้โปรแกรมมันเจนมาให้ประมาณนี้ที่เราเห็นเป็นตัวเลขยึกยือแบบนี้พวกสูตรต่างๆเดี๋ยวเรามาดูกันอีกใน EP หน้านะครับเพราะว่าถ้าพูดนี้คงยาวมากการ reference ไปยังตารางอื่นมันทำยังไงบ้างนะครับการ reference จากตาราง order in detail ไปยัง order ถ้าเป็น is a part of มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของตาราง order อะไรประมาณนี้วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ